ยุโรปบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะเซลล์อเมริกาค่ะถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะยังไม่ยอมหยุดที่จะแบบอยากจะฮุบกรีนแลนด์ขนาดนั้นนาโต้เขาไม่โอเคเลยค่ะงานนี้ยุโรปก็เลยบอกว่ามีสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะร่วมแรงร่วมใจกันขายค่ะเป็นแบบอาวุธทางการเงินที่ยุโรปเขาขู่ใส่อเมริกาแล้วซึ่งตอนนี้อเมริกาเองเขาก็รู้สึกร้อนๆหนาวๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าสกอตต์ แบเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาออกมาบอกทุกคนที่บอกว่าขู่จะขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเลยนะคะว่าใจเย็นก่อนนะจ๊ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอเมริกากับยุโรปเขาเป็นเพื่อนซีกันมาเนิ่นนานค่ะเพราะฉะนั้นธุรกิจเขาพึ่งพากันอย่างลึกซึ้งและยุโรปเนี่ยถือสินทรัพย์อเมริกาเอาไว้เยอะมากจริงๆเดี๋ยวในคลิปนี้ใจจะมีบอกว่าเยอะมากขนาดไหนแปลว่าถ้ายุโรปนะทั้งหมดร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันจะเทขายสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาออกมาแล้วก็พูดเลยอเมริกาเจ๊งแน่แต่ประเด็นก็คือถ้าทำอย่างนั้นอะยุโรปเจ๊งด้วยไหมเดี๋ยวคลิปนี้ทรายจะเล่าให้ฟังนะคะทีละจุดเราจะได้พอมองเห็นภาพกันว่าสินทรัพย์ตัวไหนมันอาจจะขึ้นและสินทรัพย์ตัวไหนมันอาจจะหัวทิ่มได้นะและไอเหตุการณ์ที่บอกว่ายุโรปจะแบบทุ่มเซลล์อเมริกากันออกมามีความเป็นไปได้ไหมว่าจะเกิดขึ้นจริงๆหรือถ้าจะเกิดขึ้นอะระดับความรุนแรงมันน่าจะประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ค่ะสนับสนุนข้อมูลยุโรปเซลล์อเมริกากันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายมากๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันได้เลยหรือว่าจะกดเซฟไว้ดูทีหลังก็ได้และที่อยากจะให้ทำที่สุดคือกด subscribe เอาไว้ให้หน่อยค่ะกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำถ้าใครยังไม่ได้กดทีเดียวพอจ้าเผื่อใส่ลงคลิปคราวหน้าเราจะได้เจอกันไงขอบคุณค่ะมาค่ะทุกคนตอนนี้สิ่งที่ทุกคนแบบเปิดพอร์ตมาแล้วเห็นเลยก็คือราคาทองคำนี่คือทะลุชั้นบรรยากาศโลกไปเรียบร้อยแล้วนะคะในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาอย่าง S&P 500 คือหัวทิ่มหัวตำแบบสะดุดกันบ่อยมากๆเพราะมันเกิดเหตุการณ์ว่ามหาอำนาจทางเศรษฐกิจ2แห่งเนี่ยเขากำลังแบบหึ่มใส่กันค่ะก็คือยุโรปหรือว่าฝ่ายนาโต้เนี่ยนะคะบอกว่าจะ weaponize อาวุธทางการเงินจะยิงอาวุธทางการเงินใส่สหรัฐอเมริกาโดยการจะเทขายสินทรัพย์ของอเมริกาออกมาให้หมดเลยถ้าอเมริกายังไม่หยุดความพยายามที่จะแบบอยากได้กรีนแลนด์ขนาดนั้นพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นสิ่งแรกที่เราอยากรู้ก็คืออาวุธทางการเงินที่ยุโรปบอกว่าจะขู่ขายของสหรัฐอเมริกานั่นน่ะอานุภาพร้ายแรงแค่ไหนถ้าอยากรู้ว่ามันอานุภาพร้ายแรงแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับแค่ว่ามันเป็นเม็ดเงินใหญ่ขนาดไหนเหรอคะซึ่งทรายมีข้อมูลตามการวิเคราะห์ของ Federal Reserve โดย Financial Times นะคะประเทศสมาชิกของ NATO ในยุโรปถือครองสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริการวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยประมาณ 12.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือประมาณ1 ใน 3ของการถือครองโดยต่างชาติทั้งหมดเลยเยอะซึ่งสินทรัพย์ที่ยุโรปถือของสหรัฐอเมริกาอยู่ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของอะไรส่วนใหญ่เลยอยู่ในรูปของหุ้นเป็น S&P 500นะคะแล้วก็ชาวยุโรปเนี่ยถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะอยู่สูงถึง 2.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือว่าประมาณ 10% ของตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาทั้งหมดก็เยอะโหแปลว่าอาวุธทางการเงินที่ยุโรปบอกว่าจะยิงใส่อเมริกาเนี่ยมันอานุภาพแบบเปรียบนิวเคลียร์เลยนะเพราะว่าถ้าลูกใหญ่ที่สุดที่ยุโรปจะยิงได้คือขนาด 12.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ใดๆตรงนี้คลิปนี้จะเคลมก่อนนะคะว่าไอ้ตัวเลขที่ทรายบอกเนี่ยไม่ได้บอกเลยนะว่ายุโรปเขาจะยิงทั้งหมดจริงๆทรายแค่บอกว่าใหญ่สุดที่เขาจะยิงได้คือ 12.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นรถทัวร์เธอจอดตรงนู้นเลยไม่ต้องเลี้ยวเข้ามาบางคนไม่เข้าใจว่าแล้วยุโรปมีถือสินทรัพย์ของอเมริกาอยู่ 12.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐมันจะเป็นอาวุธทางการเงินยังไงเหรอมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะคือแค่เทขายออกมาอเมริกาก็เจ็บแล้วเช่นนะบอกว่ายุโรปเนี่ยถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอยู่ทั้งหมด 2.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็น 10% ของตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาทั้งหมดใช่ไหมคะถ้ายุโรปเกิดเทขายมันออกมาเนี่ยราคามันก็คือจะ
ร่วงยับเลยค่ะแล้วมันก็เลยจะไปทำให้ไอ้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาซึ่งจริงๆแล้วมันเรียกว่าหนี้ของอเมริกาเนี่ยนะคะมันความน่าเชื่อถือมันลดฮวบลงไปเลยค่ะและถ้าเกิดว่าหนี้ที่มันไม่มีความน่าเชื่อถือหรือความน่าเชื่อถือมันลดลงมาเยอะมากๆภายในเวลาสั้นๆเนี่ยนะคะจะทำให้หนี้ตัวนั้นเนี่ยถ้าจะกู้ใหม่ต้องให้ดอกเบี้ยเยอะขึ้นค่ะก็เลยจะทำให้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะยิวมันจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะแล้วพอยิวมันเพิ่มสูงขึ้นก็ใช่ยิวกับดอกเบี้ยคือตัวเดียวกันนะคะถ้าสหรัฐอเมริกาอยากจะไปกู้หนี้ใหม่แล้วก็จะต้องกู้หนี้ในราคาที่แพงขึ้นเพราะจะต้องจ่ายดอกเบี้ยที่แพงขึ้นค่ะซึ่งดอกเบี้ยที่แพงขึ้นเท่ากับภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะถ้างั้นถามว่าแล้วอเมริกาต้องกลัวไหมต้องกลัวสิเพราะถ้าถามว่าอเมริกาตอนนี้ไม่กู้เงินเพิ่มได้ไหมตอบเลยไม่ได้จ้ะเพราะว่าเศรษฐกิจอะไรใดๆของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยนะพูดเลยรันด้วยหนี้เพราะเอาง่ายๆยังไม่ต้องอธิบายอะไรลึกซึ้งแต่ว่าไปดูตัวเลขที่มันบ่งบอกสุขภาพการเงินของสหรัฐอเมริกานะหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกานะตอนนี้สัดส่วนมันอยู่ที่ประมาณ 125% ต่อ GDP ค่ะและงบประมาณรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะคะคือขาดทุนค่ะติดลบมา 6% ของ GDP ค่ะยิวของ Treasury 10 ปีตอนนี้เนี่ยมันก็แพงอยู่แล้วนะคะมันอยู่ที่ 4.3% ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติค่ะและขนาดยิวแค่นี้นะรู้ไหมว่าทุกวันเนี่ยอเมริกามีภาระที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยของหนี้สินอยู่เท่าไหร่ปีที่ผ่านมา 2025 จ่ายอยู่ที่ 970,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งไอตัวเลขแค่ดอกเบี้ยเนี่ยนะนับเป็นรายจ่ายอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกาเลยเพราะว่า 970,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถ้าเทียบกับ GDP คือมัน 3.2% ของ GDP แต่ถ้าเทียบกับงบประมาณรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะมันอยู่ที่ 13.8% ของค่าใช้จ่ายรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเลยดังนั้นถ้ายุโรปเนี่ยเกิดจะสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่ถือทั้งหมดในไม้เดียวแล้วก็มันอาจจะผลักสหรัฐอเมริกาให้เข้าสู่วิกฤตทางการเงินการคลังกระทันหันเป็นอาการแบบหัวใจวายเฉียบพลันอย่างนั้นได้เลยเล่ามาถึงตรงนี้มันต้องมีบางคนที่กำลังดูอยู่แล้วแบบเป็นกองเชียร์ยุโรปแบบยุโรปรออะไรขายเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ใจเย็นก่อนจ้ะเพราะถ้าเกิดว่ายุโรปนะเทขายสินทรัพย์อเมริกาออกไปแล้วแบบอเมริกาเจ๊งคนเดียวเจ็บคนเดียวยุโรปทำไปแล้วไม่น่าคิดมากหรอกแต่ประเด็นมันก็คืออเมริกาจะไม่เจ็บคนเดียวค่ะยุโรปอะเจ็บด้วยแน่เผลอๆอาจจะเจ็บกว่าด้วยซ้ำแต่ก่อนที่จะไปถึงว่าทำไมยุโรปถึงจะต้องเจ็บด้วยแล้วอาจจะต้องเจ็บกว่าด้วยซ้ำเนี่ยต้องบอกก่อนว่ายุโรปบอกว่าจะเทขายจะเซลล์สินทรัพย์สหรัฐอเมริกามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเพราะมันจะติดปัญหาหลักๆ3ข้อใหญ่ๆนี้เลยค่ะข้อ1นะใช่ยุโรปถือสินทรัพย์ของอเมริกาเอาไว้เยอะมากมายมหาศาลจริงแต่คนที่ถือในยุโรปมันไม่ได้มีแต่รัฐบาลไงคะบริษัทเอกชนเขาก็ถือไงแล้วรัฐบาลบอกว่าจะเซลล์อเมริกาแต่จะไปบังคับบริษัทเอกชนให้เซลล์ด้วยได้ไหมได้เลยอาจจะทำได้หรืออาจจะทำไม่ได้ก็ได้ใช่ปะแต่เหตุผลที่อาจจะไม่น่าจะบังคับให้บริษัทเอกชนร่วมแรงร่วมใจกันขายสินทรัพย์สหรัฐอเมริกาได้เพราะว่าข้อ2ถ้ารัฐบาลยุโรปแต่ละประเทศบังคับให้เอกชนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจพร้อมกันเทขายสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาออกมาได้จริงๆสินทรัพย์ทุกตัวนะถ้ามีคนแบบเทขายพร้อมๆกันรายเล็กรายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ราคาสินทรัพย์ร่วงแหลกเลยค่ะแปลว่าคนที่ยอมให้รัฐบาลบังคับหรือพร้อมใจที่จะขายเนี่ยต้องยอมรับว่าจะขาดทุนมหาศาลด้วยนะจากสินทรัพย์ที่ตัวเองถือแล้วขายออกไปรับได้เปล่าและข้อ3ก็เหมือนจะวนอยู่ในอ่างนะคะก็คือยุโรปถือสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาไว้เยอะใช่ปะแปลว่ายุโรปเก็บความมั่งคั่งของตัวเองเอาไว้ในสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่ยุโรปนะจะเทขายสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาออกไปขาดทุนก็คือความมั่งคั่งของตัวเองขาดทุนมันจะทำให้อเมริกาเดือดร้อนใช่และมันจะทำให้ยุโรป
เดือดร้อนด้วยช่วยไม่ได้อะเขาเป็นเพื่อนกันมานานเนาะเขาเป็นอะไรที่แบบไม่น่าจะแตกกันได้มานานหรือได้วะมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจของอเมริกากับยุโรปเขาพึ่งพากันอย่างลึกซึ้งค่ะมานานแล้วไม่แปลกเลยที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบเธอเจ๊งฉันเจ๊งด้วยอย่างเงี้ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วจะยกตัวอย่างให้อย่างตอน Subprime Crisis ปี 2008 จำได้ไหมหนี้เน่ามันผุดออกมาจากสหรัฐอเมริกาแต่คนที่หนักกว่าคือธนาคารในยุโรปเกิดไปก็ไม่เพิ่งเกิดก็เกิดไปตอนเราวัยรุ่นเนาะยังพอจำได้แต่ใดๆมันไม่ได้แปลว่ายุโรปจะทำอะไรไม่ได้เลยจะไม่มีอำนาจในการแบบเฮ้ยสู้ทางด้านการเงินกับสหรัฐอเมริกาเลยไม่ใช่มันก็ยังมีอยู่ค่ะแต่เป็นอาจจะแบบจำกัดความเสียหายบ้างคือยุโรปเนี่ยเขาถือครองสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะอย่างที่บอกว่ามีทั้งรัฐบาลถือแล้วก็เอกชนถือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจำกัดอาวุธลงมาให้เหลือแค่ในส่วนที่รัฐบาลถือแบบหรือว่าในกองทุนบำเหน็จบำนาญอะไรแบบเนี้ยมันก็จะสามารถจำกัดความรุนแรงเอาไว้ได้ในขณะที่ยังมีอาวุธให้ต่อรองนะแต่อาจจะไม่ลงไปถึงขั้นแบบสร้างวิกฤตทางการเงินขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้ายุโรปจะต่อรองเจรจาจริงๆก็อาจจะค่อยๆเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาตัว Treasury เนี่ยนะคะที่รัฐบาลถืออยู่หรือว่า Sovereign Wealth Fund หรือว่าขายในส่วนของกองทุนบำเหน็จบำนาญแค่นี้ก็จะทำให้มีผลกระทบกับยิลหรือว่าดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่มันจะต้องขึ้นแล้วมันก็จะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องมีภาระในการจ่ายหนี้เพิ่มขึ้นแล้วอันนี้ก็จะสามารถใช้ต่อรองได้แหละแต่อาจจะไม่รุนแรงจนถึงขนาดที่แบบเทขายมันหมดเลยอะไรเงี้ยหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามสกัดกั้นไม่ให้เงินของคนยุโรปเนี่ยมันไหลเข้าอเมริกาได้เพราะอย่างที่บอกไปว่าคนยุโรปจริงๆเขาแบบเลิฟ S&P 500 มากเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันทำผลตอบแทนได้ดีแต่ถ้าเกิดว่ายุโรปบอกว่าไม่อยากให้เงินของยุโรปเนี่ยไหลไปหล่อเลี้ยงอเมริกาแล้วก็อาจจะใช้มาตรการทางภาษีจูงใจไม่ให้คนยุโรปเนี่ยไปซื้อหุ้นอเมริกาอาจจะเป็นแบบว่าถ้าไปซื้อหุ้นอเมริกาได้กำไรมาเก็บภาษีเลยอะไรแบบเนี้ยเหมือนที่บางประเทศทำหรือว่าถ้าซื้อหุ้นในยุโรปเองอาจจะได้รับการลดหย่อนภาษีนะอะไรแบบนี้ก็ว่าไปแต่ใดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามในการเซลล์อเมริกาจะเซลล์มากหรือเซลล์น้อยอเมริกาไม่เลิฟทั้งหมดค่ะสกอตต์ แบสเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเขาออกมาบอกเลยนะคะว่าแด่ทุกคนที่พูดว่ากำลังจะเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาใจเย็นๆนะจ๊ะกรุณาอย่าเทและอย่าสู้กลับกับการกระทำของสหรัฐอเมริกาในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นะคะเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันค่ะย้ำเลยว่าอย่าขายสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกานะไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเราก็คืออเมริกาเนี่ยจะตอบโต้กลับเพราะอย่าลืมนะว่าอเมริกาเนี่ยถือไพ่อยู่ทุกใบตอนนี้ทุกคนเริ่มงงแล้วว่าไพ่ทุกใบที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าถืออยู่มันคืออะไรเหรอคะไม่ป๊อกไม่ตลกไพ่ทุกใบที่โดนัลด์ทรัมป์ถืออยู่เนี่ยมันคืออาวุธทางการเงินเรียกว่าคลังแสงเลยค่ะแล้วมันคือทุกอย่างจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการแซงชั่นหรือว่าคว่ำบาตรค่ะที่ตอนนี้มีใครโดนไปแล้วมั่งเอาหนักๆเลยก็รัสเซียเกาหลีเหนือโดนไปนานละอิหร่านอะไรอย่างเงี้ยแซงชั่นคว่ำบาตรก็คือเธอจะมาทำธุรกรรมกับธนาคารอเมริกาไม่ได้นะจะมาทำธุรกรรมกับบริษัทอเมริกาไม่ได้นะคือไม่ให้ทำธุรกรรมการเงินคือไม่ให้ทำการซื้อขายอะไรกับสหรัฐอเมริกาเลยเธอเดือดร้อนแน่อย่างนี้หรือข้อ2อาวุธทางการเงินอีกอย่างของอเมริกาคือ tariff ขึ้นภาษีนำเข้าค่ะเพื่อกีดกันการค้าไปเลยซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ต้องอธิบายเยอะมากเพราะว่าตอนนี้โดนกันไปแล้วทั่วโลกไทยก็โดนจีนก็โดนหนักหน่อยส่วนยุโรปก็แบบขู่กันไปว่าแบบเดี๋ยวเพิ่มนะอะไรอย่างนี้และข้อ3อันนี้หนาวสุดอันนี้เรียกว่า freeze asset หรือว่าอายัดทรัพย์สินของเขาอะค่ะอันนี้คนที่โดนไปแบบจัดหนักเลยก็คือรัสเซียจำได้ไหมรัสเซียโดนยึดเงินในระบบสวิฟต์ไปทั้งหมด$300 ล้านสหรัฐค่ะแล้วก็ตอนนั้นทำให้ทั้งโลกแบบเฮ้ยแกยึดเงินรัสเซียเลยเหรอแบบดอลลาร์มันจะโอเคไหมแล้วแบบเงินเราอยู่ในระบบสวิฟต์เนี่ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าวันนี้แหละคำตอบมันกำลังใกล้มาถึงแล้วค่ะว่าปลอดภัยไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่อยากรู้เลยก็คือว่ายุโรปมีเงินยูโรอยู่ในระบบ
SWIFT อะเท่าไหร่คำตอบคือทรายไม่รู้ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยหาไม่เจอแต่ที่รู้นะมันจะต้องมีอยู่หลายล้านยูโรแน่ๆซึ่งถ้าอเมริกาอายัดนะพ่อเจ้าพระคุณลุนช่องยุโรปเจ๊งแน่แต่ดอลลาร์น่าจะเจ๊งด้วยเพราะบอกแล้วว่าเขาพึ่งพากันแบบลึกซึ้งอะเพราะว่าถ้าอเมริกาถึงขั้นอายัดเงินยูโรของยุโรปในระบบสวิฟต์ได้นะไม่มีใครเชื่อในดอลลาร์อีกแล้วซึ่งบอกเลยว่าไออาวุธทางการเงินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะมันรุนแรงใช่ปะและมันเป็นอาวุธที่ทุกครั้งที่ใช้อ่ะต้องจ่ายราคาแล้วจ่ายแพงด้วยมันก็คือจ่ายเป็นความน่าเชื่อถือของดอลลาร์สหรัฐที่มันหดหายไปเรื่อยๆค่ะซึ่งครั้งนี้เนี่ยขนาดอาวุธยังไม่ได้ยิงออกมาแค่ขู่ว่าจะใช้อ่ะยังต้องจ่ายราคาแล้วเลยเพราะเอาจริงๆความน่าเชื่อถือของดอลลาร์สหรัฐมันลดลงมาเรื่อยๆมาตั้งแต่ตอนยึดเงินรัสเซียแล้วแหละแล้วมันก็มาเห็นชัดในปีนี้เราจะเห็นว่าถ้าย้อนกลับไป1ปีช่วงมกราคม2025มาจนถึงตอนนี้นะ DXY หรือว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันอ่อนค่าลงมาติดลบไปแล้วจ้ะ 11.5% และถ้าเกิดแบบซูมเข้าไปอีกหน่อยนะจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุการณ์แบบโดนัลด์ทรัมป์อยากจะได้กินแลนด์ขึ้นมาหนักๆอ่ะDXY อ่ะมันติดลบลงมาล่วงลงไปอีก 2.5%ภายในแบบไม่กี่ไม้สั้นๆเพราะอย่างที่บอกกันแหละว่าความเชื่อมั่นในดอลลาร์สหรัฐมันถอยลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ไปยึดเงินเขาเนาะแล้ววันนี้อ่ะมันไม่ได้มีแค่ยุโรปไงที่เพิ่งบอกว่าจะเทขายสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาบางประเทศเขาทำมาตั้งนานแล้วอย่างจีนรัสเซียนี่ทุกคนรู้เนาะว่าเขาก็ค่อยๆเทขายทรัพย์สินของอเมริกาออกมาตั้งนานแล้วหรือแม้แต่อันเนี้ยอาจจะยังไม่รู้ยุโรปบางประเทศค่ะเขาก็เทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกามาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันประเทศนั้นคือเดนมาร์กจ้ะซึ่งเราดูนี่นะเดนมาร์กเคยถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเอาไว้พีคสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 25,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ตั้งแต่ปี 2016 นะคะเดนมาร์กเริ่มเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาออกมาเรื่อยๆจนกระทั่ง12 เดือนล่าสุดเนี่ยค่ะ12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเดนมาร์กเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกมาเร็วมากตรงจุดที่เขาเริ่มเทขายออกมาเร็วมากนั่นคือตรงจุดไหนรู้ป่ะตั้งแต่จุดที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็เริ่มบอกแล้วว่าจะเอากรีนแลนด์ทำให้12 เดือนที่ผ่านมานะคะเดนมาร์กขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาออกมาทั้งหมดประมาณ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเดนมาร์กก็ขายด้วยความคูลๆแหละเพราะว่าไอ้ 4,000 ล้านนั่นน่ะคือหลีกเลี่ยงการติดลบ 11% กว่าๆไปได้เลยนะและเหตุการณ์ทั้งหมดที่สหรัฐอเมริกาทำแล้วก็ดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเอาจริงๆว่ามันอธิบายพฤติกรรมในการซื้อทองของธนาคารกลางทั่วโลกได้ค่อนข้างชัดเลยนะมันบอกเลยว่าทำไมรัสเซียถึงตุนเงินทุนสำรองเป็นทองคำเยอะมากๆซึ่งถามว่าเงินทุนสำรองที่เป็นทองคำของรัสเซียวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 216,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะมันเกือบจะเท่าเงินที่อเมริกายึดไปอันนี้คือส่วนที่เพิ่มขึ้นนะและเหตุการณ์นี้ก็คืออธิบายเลยว่าทำไมโปแลนด์ถึงกลายเป็นหนึ่งในคนที่ซื้อทองคำแบบรายใหญ่ที่สุดของโลกเหตุการณ์นี้มันยังอธิบายด้วยว่าทำไมเยอรมันต้องขนทองกลับบ้านด้วยอ่ะจะได้ไม่ต้องมีความเสี่ยงเรื่องแบบเคาน์เตอร์ปาร์ตี้แบบให้คนอื่นถือทองของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อธิบายด้วยนะว่าทำไมประเทศจีนถึงกวาดทองเข้าคลังหนักขนาดนั้นทำไมจีนต้องสร้างเครือข่าย Gold Corridor ขึ้นมาทำไมต้องสร้างช่างหาย Gold Exchange ขึ้นมาเพื่อที่จะพูดกับโลกใบนี้ว่าทองคำนะถ้าคุณไม่ได้ถือคุณไม่ใช่เจ้าของมันค่ะซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็คงถึงตาของยุโรปแล้วแหละที่จะต้องเรียนรู้บทเรียนนี้แบบเร็วๆเลย